ดูสภาพอากาศนะครับประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับข้อมูลจากกรมอุตุครับภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลนะครับเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เคลื่อนออกไปปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันนะครับตอนล่างและช่องแคบมาละกานะครับแล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะครับยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงครับโดยมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรครับ